ค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของ KJ อีกแล้วนะคะ วันนี้ KJ จะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าตัวนี้เลยนะคะ ใบนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าตะข่ายแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ใช้เวลาในการถักไม่นานเลยนะคะใบนี้ KJ ใช้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็เสร็จนะคะแล้วก็แพทเทิร์นตัวนี้ง่ายมากๆเลยนะคะนี่ขนาดของกระเป๋านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ28เซนติเมตรแต่ว่ามันก็จะยังยืดได้อีกนะคะส่วนความสูงของตัวกระเป๋านะคะจะอยู่ที่ประมาณ20เซนติเมตรนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นด้านในแบบนี้นะคะนี่ใบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆถักสายเป็นสายสะพายยาวนะคะก็จะสวยเหมือนกันเลยนะคะก็คือจะใช้เป็นตะขอเกี่ยวด้านข้างแบบนี้ก็สวยเหมือนกันเลยนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ ใช้เป็นเชือกฟอกขนาด2มิลนะคะใช้ทั้งหมด120 กรัมนะคะส่วนเข็ม KJ จะใช้เป็นเบอร์5/0นะคะหรือว่าขนาด3มิลนะคะแล้วก็จะมีเป็นกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็สติชมาร์กเกอร์นะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ โอเคค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นในส่วนของตัวกระเป๋ากันนะคะ KJ จะอยากจะมาอธิบายเกี่ยวกับแพทเทิร์นนิดนึงนะคะก็แพทเทิร์นในส่วนของตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ชุดละ3โซ่นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่ขึ้นไปตามความยาวของกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการเอามาหาร3แล้วจะต้องลงพอดีหลังจากที่เพื่อนๆได้จำนวนโซ่แล้วให้เพื่อนๆบวกเพิ่มอีก11โซ่นะคะในส่วนของ11โซ่ก็คือจะเป็นส่วนด้านบนตรงนี้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้ด้านบนตรงนี้ค่ะเล็กกว่าของ KJ นะคะก็ให้เอา11ลบ2ครั้งละ2นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ส่วนตรงนี้ใหญ่กว่าของ KJ ก็ให้บวกเพิ่มครั้งละ2นะคะก็ของ KJ ตรงนี้11ใช่ไหมคะ11ก็คือรวมทั้ง2ฝั่งนะคะฝั่งนี้กับฝั่งนี้รวม11หลักนะคะก็ให้เพื่อนๆบวกเพิ่มขึ้นไปบวกเพิ่มครั้งละ2ก็เป็น13 15อะไรประมาณนี้ KJ จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะตัวอย่างของ KJ ก็คือ KJ จะถักโซ่นะคะทั้งหมด39โซ่39โซ่เอามาหารแล้วจะได้ทั้งหมด13ชุดก็คือจะลงพอดีนะคะหลังจากนั้นหลังจากได้39โซ่แล้ว KJ จะบวกเพิ่มอีก11โซ่นะคะในส่วน11โซ่ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนด้านบนทั้งสองฝั่งตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้ไซส์ใหญ่กว่าก็ให้หาร3แล้วลงพอดีนะคะในจำนวนโซ่ของเพื่อนๆหลังจากนั้นให้บวก11นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตรงนี้ใหญ่กว่าก็ให้บวกเพิ่มไปอีกครั้งละ2หลังจาก11นะคะก็11เป็น13 15ประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในแพทเทิร์นกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะ KJ จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด50โซ่ค่ะค่ะหลังจากที่ถักโซ่นะคะครบทั้งหมด50โซ่แล้วนะคะจากนั้นเราจะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆถักโซ่1ค่ะหลังจากนั้นถัก X นะคะลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มค่ะมือใหม่ก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะถัก X นะคะเพิ่มไปอีกทั้งหมด 5x นะคะ
แบบนี้นะคะรวมหลักแรกด้วยนะคะก็จะเป็นทั้งหมด 6x นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่3เว้น2หลักถัก x นะคะลงไปในหลักที่3โซ่3เว้น2หลักถัก 1x นี่นะคะเราจะทำแบบนี้นะคะทั้งหมด13ชุดนะคะก็ถักนี่นะคะมาจนถึงนี่ประมาณนี้นะคะก็คือจะได้ทั้งหมด13ชุดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี่หลังจากที่เราถักครบ13ชุดแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะทั้งหมด 5x ค่ะนี่นะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าฝั่งด้านเนี้ยกับฝั่งด้านเนี้ยขนาดจำนวนหลักจะเท่ากันนะคะฝั่งนี้จะมี 6x และฝั่งนี้ก็จะมี 6x เท่ากันนะคะนี่แถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะทั้งหมด 6x ค่ะมือใหม่นะคะก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะทั้งหมด5โซ่ค่ะแล้วเราจะข้ามเราจะข้าม1ช่องตรงนี้นะคะแล้วเราจะมาถัก x ลงตรงช่องตรงนี้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่5โซ่ค่ะเราก็ถัก x ลงในช่องถัดไปโซ่5ค่ะเราก็ถัก x ลงในช่องถัดไปนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะทั้งหมด10ชุดนะคะก็คือถักโซ่ขึ้นไป5โซ่หลังจากนั้นถัก x ลงในช่องถัดไปนะคะทำแบบนี้ทั้งหมด10ชุดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ10ชุดแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไป5โซ่ค่ะหลังจากนั้นเราจะเว้น1ช่องตรงนี้นะคะแล้วเราจะถัก x ลงตรงนี้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ถัก x นะคะอีก 5x ค่ะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปแถวที่3นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x ทั้งหมด 6x ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะถักโซ่นะคะ3โซ่ค่ะหลังจากนั้นถัก x นะคะลงไปตรงช่องแรกตรงนี้
แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่ทั้งหมด7โซ่ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ลงไปในช่องถัดไปค่ะถักโซ่7โซ่ค่ะเราก็ถัก x ลงในช่องถัดไปเราจะถักโซ่7โซ่แล้วก็ถัก x ลงในช่องถัดไปแบบนี้นะคะทั้งหมด11ครั้งนะคะ11ชุดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักครบ11ชุดแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะทั้งหมด3โซ่จากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปนี่ทั้งหมด 6x นะคะนี่นะคะแถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะแถวที่4นะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1ค่ะพลิกชิ้นงานจากนั้นเราจะถัก x ทั้งหมด 6x ค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด5โซ่ค่ะจากนั้นนะคะเราจะเว้น1ช่องตรงนี้นะคะแล้วเราจะถัก x นะคะลงไปในช่องถัดไปค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะถักโซ่นะคะทั้งหมด7โซ่ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ลงไปในช่องถัดไปโซ่7ค่ะเราก็ถัก x ลงไปในช่องถัดไปเราจะถักโซ่ขึ้นไป7โซ่นะคะแล้วก็ถัก x ลงไปในช่องถัดไปเราจะทำแบบนี้นะคะทั้งหมด10ชุดนะคะหรือว่า10ครั้งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักนะคะทั้งหมด10ชุดแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเราจะถักโซ่ทั้งหมด5โซ่ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเว้น1ช่องตรงนี้นะคะแล้วเราจะถัก 6x ลงไป6หลักตรงนี้นะคะนี่นะคะแถวที่4เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวอื่นๆนะคะเราจะถักเหมือนแถวที่3กับแถวที่4นะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด23แถวนะคะก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูในแถวที่3กับแถวที่4ใหม่ได้นะคะเราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะให้ครบทั้งหมด23แถวนะคะรวมแถวแรกตรงนี้ด้วยนะคะก็คือถักขึ้นไปนะคะให้ครบ23แถวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะจนครบทั้งหมด23แถวแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะในแถวที่24นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะทั้งหมด 6x ค่ะแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราจะถักโซ่ทั้งหมด5โซ่ค่ะเราจะข้าม1ช่องตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในช่องถัดไปค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นเราจะถักโซ่5ค่ะแล้วเราก็จะถัก x ลงไปในช่องถัดไปถักโซ่5ค่ะจากนั้นก็ถัก x ลงไปในช่องถัดไปเราจะถักโซ่5แล้วก็ถัก x ลงในช่องถัดไปนะคะแบบนี้ทั้งหมด10ครั้งหรือว่า10ชุดนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะหลังจากที่ถักครบ10ชุดแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่5ค่ะจากนั้นนะคะเราจะเว้น1ช่องตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะถัก 6x ลงตรง6หลักสุดท้ายนะคะนี่นะคะแถวที่24เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่25นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะทั้งหมด 6x ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะถักโซ่นะคะ3โซ่แล้วก็ถัก x นะคะลงไปในช่องแบบนี้นะคะโซ่3ถัก x ลงไปในช่องถัดไปแบบนี้นะคะเราจะถักโซ่3แล้วก็ถัก x ลงไปในช่องถัดไปแบบนี้นะคะทั้งหมด12ครั้ง12ชุดนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่3หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด 6x ตรงนี้นะคะนี่นะคะแถวที่25เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะแถวที่26นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะทั้งหมด 6x ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่2แล้วก็ถัก x ลงไปนี่นะคะในช่องแรกตรงนี้จากนั้นถักโซ่2ถัก x ลงไปในช่องถัดไปแบบนี้นะคะเราจะถักโซ่2แล้วก็ถัก x นะคะลงไปในช่องถัดไปแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้เคเจก็ถักนะคะมาได้ทั้งหมด12ชุดแล้วนะคะในชุดสุดท้ายชุดที่13นะคะเราก็จะถักโซ่2แบบนี้นะคะแล้วเราจะข้าม1ช่องตรงนี้นะคะแล้วเราก็ถัก x ลงไปอันนี้ก็คือในชุดที่13แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะทั้งหมด 5x ค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็ถ้าใครอยากให้ตัวกระเป๋าอะค่ะมีความกว้างกว่านี้นะคะก็ให้เพื่อนๆเพิ่มจำนวนแถวนะคะในช่วงแถวที่23นะคะเพิ่มขึ้นไปนะคะให้ได้ตามความกว้างที่เพื่อนๆต้องการหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆกลับมาถักตามแถวที่24ถึงแถวที่26นะคะเพื่อปิดในส่วนตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักในส่วนของหูหิ้วของตัวกระเป๋านะคะ KJ จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด40โซ่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของหูกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่เราถักครบ40โซ่แล้วนะคะก็ก่อนที่เพื่อนๆจะเชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะให้เพื่อนๆเช็คด้วยนะคะอย่าให้สายมันพลิกนะคะก็จากนั้นให้เพื่อนๆเชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะถัก x ลงไปแบบนี้นะคะทั้งหมด 6x ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะโดยการเราจะถัก x ลงไปตรงโซ่2ตรงนี้นะคะ 2x แล้วเราก็จะข้ามตรงนี้ไปนะคะ1หลักแล้วเราก็จะถัก 2x ลงใน2โซ่แบบนี้นะคะเว้น1หลักถัก 2x ลงไปตรง2โซ่แบบนี้นี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะมาจนถึงฝั่งนี้พอมาถึงฝั่งนี้เราก็จะถักโซ่นะคะให้เท่ากับจำนวนฝั่งนี้นะคะของ KJ ก็จะถักอยู่ที่40โซ่ก็จะถักโซ่นะคะฝั่งนี้ทั้งหมด40โซ่แล้วก็มาเชื่อมต่อฝั่งนี้ใช่ไหมคะถัก x พอมาถัก x ลงตรงนี้เสร็จเราก็จะถักนี่นะคะ 2x ลงตรงโซ่2เว้น1หลักถัก 2x ลงตรงโซ่2ไว้1หลักถัก 2x ลงตรงโซ่2แบบนี้นะคะมาจนถึงนี่ตรงนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมคะจะเห็นว่าฝั่งนี้นะคะเราก็นี่พอถักออกมาแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้ในส่วนของสายใช่ไหมคะจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ตรงนี้โดยเราจะถักแบบด้านหลังของหลักแบบนี้นะคะอันนี้ด้านหน้าให้เราพลิกหลักนะคะแล้วเราจะแทงลงตรงด้านหลังของหลักแบบนี้ถัก x นะคะนี่นี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะมาจนถึงฝั่งนี้เลยค่ะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปแบบนี้แบบปกติเลยนะคะแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะลงในทุกๆหลักมาจนถึงฝั่งนี้ใช่ไหมคะพอมาถึงฝั่งนี้เราจะถักแบบเดียวกันเลยนะคะกับสายฝั่งนี้นะคะถักวนรอบนะคะมาจนถึงนี่ที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะแบบนี้นี่แบบนี้นะคะเราจะถักวนรอบอีก3ครั้งนะคะก็คือเพิ่มอีก3แถวตรงสายตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด4แถวนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่เราถักวนรอบครบ3ครั้งแล้วนะคะโอเคค่ะอันนี้หลังจากที่เรานะคะถักมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมคะสังเกตว่าตรงสายตรงนี้จะมีทั้งหมด4แถวนะคะนี่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมได้เลยแล้วก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเก็บไหมได้เลย
โดยเราจะแทงนะคะลงตรงนี่นะคะอันนี้คือหลักถัดไปใช่ไหมคะให้เราข้าม1หลักแล้วก็แทงลงตรงนี้นะคะแล้วก็ให้แทงเข็มกลับมาลงตรงหลักสุดท้ายตรงกลางตรงนี้นี่นะคะจากนั้นก็เก็บไหมไว้ด้านหลังได้เลยนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะนี่แบบนี้นะคะส่วนตัวดอกไม้ตัวนี้นะคะเดี๋ยว KJ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะเพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์นะคะแล้วก็เข้าไปดูวิธีการถักได้นะคะขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยว KJ จะรีบกลับมาตอบให้นะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ KJ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ